อัดวิดีโอแล้วทำไมไม่มีเสียงสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาไปเรียนรู้การอัดวิดีโอจากมือถือ Oppo โดยไม่ต้องใช้แอปไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะหลายคนคงเจอปัญหานะคะเมื่ออัดวิดีโอแล้วทำไมไม่มีเสียงเลยแล้วจะแก้ไขยังไงเรามี4ขั้นตอนมาแนะนำค่ะไปดูกันเลย 1. ไปที่คำสั่งตั้งค่าโทรศัพท์ของเรากดเข้าไปเลยค่ะก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ 2. เลือกคำสั่งแอปของระบบเลื่อนลงเลยตรงคำสั่งแอปของระบบกดเข้าไปเลยค่ะ 3. ไปที่คำสั่งการอัดบันทึกหน้าจอการอัดบันทึกหน้าจอกดเข้าไปค่ะ 4. มาที่อนุญาตให้บันทึกเสียงพอมาถึงหน้านี้นะคะจะมีคำว่าเสียงตรงใต้คำว่าเสียงจะมีการอนุญาตให้บันทึกเสียงแล้วเราก็กดเปิดตรงข้างๆเลย4ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้นะคะก็จะทำให้การอัดวิดีโอของเรามีเสียงเวลาเปิดเล่นวิดีโอแล้วล่ะค่ะ